ถ้าเราดับทุกข์ผิดวิธีทุกข์ยิ่งทวีเพิ่มมากกว่าเดิมสวัสดีผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่เกิดกับคนจำนวนมากโดยไม่รู้ตัวนั่นก็คือการดับทุกข์ที่ผิดวิธีพอผิดวิธีไม่เพียงไม่พ้นทุกข์แต่กลับเพิ่มทุกข์ให้หนักกว่าเดิมบางคนพยายามหลีกหนีบางคนกดข่มบางคนสร้างความเชื่อแปลกๆขึ้นมาเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นแต่สุดท้ายกลับวนอยู่ที่เดิมธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนมากและถ้าเข้าใจวันนี้ชีวิตจะเบาได้จริงไม่ต้องเชื่อใครผิดอีกต่อไป 1. ดับทุกข์แบบที่คนส่วนใหญ่ทำแต่ผิดวิธีลองฟังดูนะวิธีต่อไปนี้คุณเคยทำแบบนี้ไหม 1. หนีความทุกข์โดยใช้เครื่องล่อเช่นไปเที่ยวซื้อของกินดื่มสนุกสนานทั้งวันเพื่อให้ทุกข์มันหาย 2. กดข่มอารมณ์ไม่ให้รู้สึกฝึกสมาธิแบบผิด 3. สร้างความเชื่อแบบถ้าคิดบวกอย่างเดียวทุกอย่างจะหายไปเอง 4. ไปยึดพิธีแก้กรรมบูชาเครื่องรางสวดคาถาเจ้าพ่อเจ้าแม่มากมายเพื่อให้ปัญหาทุกอย่างหายทันที 5. พยายามควบคุมคนนอกใจควบคุมคนไม่รักเรา 6. ทำตัวให้ยุ่งเพื่อไม่ให้ต้องเจอความจริงในใจสิ่งเหล่านี้ช่วยให้ลืมทุกข์ชั่วคราวได้แต่ไม่เคยทำให้ทุกข์ดับถาวรเพราะอะไรเพราะทั้งหมดนี้คือการวิ่งหนีจากตัวอารมณ์ไม่ใช่การเข้าใจมันพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่าอวิชชาความไม่รู้ความหลงเพลินเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ไม่ใช่สถานการณ์เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ถ้าเรามืดบอดไม่รู้วิธีดูอารมณ์ทุกข์ก็เกิดซ้ำเดิมไม่รู้จบ 2. ทุกข์ไม่หายเพราะพยายามแก้ที่ผลไม่ใช่ต้นเหตุพระพุทธเจ้าสอนหลักง่ายๆแต่คมมากว่าทุกข์มีเหตุถ้าจะดับทุกข์ต้องดับที่เหตุไม่ใช่อารมณ์ปลายทางความทุกข์ในชีวิตเกิดจากเหตุหลัก3อย่าง 1. เราเห็นไม่ตรงตามความจริงความเห็นผิดคิดว่าอารมณ์ต้องหายทันทีคิดว่าคนอื่นต้องเป็นอย่างที่เราต้องการคิดว่าควบคุมโลกได้ 2. มีตัณหาความอยากให้เป็นตามใจอยากให้เขารักอยากให้เขาไม่เปลี่ยนอยากให้ชีวิตเป็นแบบที่วาดไว้พอไม่เป็นทุกข์ทันที 3. ยึดว่าอารมณ์คือตัวเราโกรธเท่ากับฉันไม่ดีเศร้าเท่ากับฉันล้มเหลวคิดมากเท่ากับฉันผิดปกติแท้จริงแล้วอารมณ์เป็นเพียงสิ่งที่เกิดแล้วดับตามเหตุปัจจัยไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของมันเมื่อไม่เข้าใจเหตุของทุกข์เราก็ไปแก้ปลายเหตุแล้วก็เป็นทุกข์ซ้ำซาก 3. วิธีดับทุกข์ที่ถูกต้องตามพระพุทธเจ้าการดับทุกข์ของพระพุทธเจ้ามีความเรียบง่ายแต่งดงามมากคือ 1. เริ่มต้นด้วยการฝึกสติสร้างความรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันขณะจนเรารู้เท่าทันอารมณ์อย่างตรงไปตรงมาได้ไม่ต้องหนีไม่ต้องลังเลไม่ต้องกดเพียงรู้ว่าโกรธกำลังเกิดเศร้ากำลังเกิดกลัวกำลังเกิดแค่รู้อารมณ์จะเริ่มแตกตัวออกให้เห็นเป็นเพียงปรากฏการณ์ไม่ใช่ตัวเรา 2. เห็นตามจริงว่าอารมณ์ไม่เที่ยงความโกรธขึ้นถึงจุดหนึ่งก็ดับความเศร้าถึงจุดหนึ่งก็ดับไม่มีอะไรเกิดแล้วอยู่นิ่งๆถ้ารู้เท่าทันบวกกับเห็นความไม่เที่ยงใจจะเริ่มคลายการยึดถือโดยอัตโนมัติ 3. เข้าใจเหตุของมันไม่ใช่หนีมันถามตัวเองเบาๆว่าอารมณ์นี้เกิดจากอะไรไม่ต้องวิเคราะห์ลึกเพียงเห็นว่าเพราะความอยากเพราะความคาดหวังเพราะความกลัวเมื่อเหตุถูกเห็นชัดทุกข์จะเบาลงแบบไม่ต้องพยายาม 4. ฝึกสติในชีวิตประจำวันไม่ต้องเข้าป่าไม่ต้องนั่งนานๆเพียงเดินรู้สึกเท้าที่ก้าวหายใจรู้สึกลมเข้าออกนั่งก็รู้ตัวทำอะไรก็รู้ว่ากำลังทำสติทำหน้าที่เปิดไฟเมื่อไฟเปิดความมืดแห่งอวิชชาก็ดับทุกข์ก็หายตามธรรมชาตินี่แหละการดับทุกข์ที่แท้จริงไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องพึ่งใครเพียงพึ่งความรู้สึกตัวของตัวเราเอง 4. ทำไมวิธีนี้ถึงทำให้ทุกข์ดับจริงเพราะเป็นวิธีที่ตรงกับกฎธรรมชาติที่สุดทุกอารมณ์เกิดจากเหตุเปลี่ยนผลก็เปลี่ยนเมื่อเห็นตามจริงไม่ยึดไม่มีที่ตั้งของทุกข์ไม่มีที่ตั้งทุกข์ก็ดับเหมือนวางของหนักไว้บนบ่า
ไม่ต้องภาวนาให้ของเบาเพียงปล่อยวางมันก็เบาเองวันนี้อยากชวนทุกท่านลองฝึกง่ายๆหนึ่งอย่างเมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นในวันนี้อย่าเพิ่งแก้อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหาคนผิดให้คุณรับรู้แบบไม่ต้องแต่งเติมเพียงบอกตัวเองว่านี่คือความโกรธนี่คือความกลัวนี่คือความเศร้าแค่รู้ใจจะเริ่มตั้งมั่นพอใจตั้งมั่นเห็นตามจริงพอเห็นตามจริงทุกข์คลายและนี่คือหนทางที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าทางที่ดับทุกข์ได้จริงโดยไม่ต้องเชื่อใครผิดอีกต่อไปขอให้ทุกท่านมีปัญญารู้เท่าทันใจและก้าวออกจากทุกข์ด้วยการเห็นตามความจริงขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุ